โอ้ให้มีวิดีโอเฮียนินก็ละสีป้าปุยปุยวิลล่าโฮเทลละกันเห็นนะรูมทัวร์ได้ก่อนติลังโดนนะโมเอามันฮีให้ก็ละสีเดียก่อนนะจังคานินลำฮีซิลจารอดลำมาเปลี่ยนคันละวักละว่าคันให้เดียนคงเปียงเหี่ยมชัวโมส่วนฮีทไลน์ที่มีบิลดิ้งฮีปุยปุยวิลล่าจุดเนี้ยจู่คงปุยจังเห็นละวักละว่าโมนั่นเอ็นชินโดนนี่เฮียนักคงเปียงคันินสายหินเหล่าตาร์บกมาปุยปุยวิลล่าหินเหล่าตาร์บกะตายหันเฉาเล็กข้างไงไม่นี่กงอัตรังชัวเฉาคันให้ตายเฮียนินสีระเห็นเหล่าอมมาบิลดิ้งค่ะเฮ้ปุยปุยวิลล่าเนี่ยฟากิ้งเล่มอมเทียมอ่ะส่วนให้อากงกาเตหิปุยครับไหนปุยปุยวิลล่าเนี่ยสีระเห็นให้เดียนมอเตอร์ให้ปักเวทีบุกมอไล่เฮียนินreception อังค่ะออกมาอันเช่นนั้นจะให้ล็อบบี้ยังเดียวกันไล่ฮีอันนี้ป่ามอส่วนให้ reception เวลังค่ะออกมาส่วนให้ไล่ floor เฮียนิน room deluxe room ติดเตะso เราออกมา only in Mizoram ติดเตะเราตามอส่วน room ค่ะไล่เห็นอดังปะนี่ให้ไล่เห็นอมเล่บุกะส่วนให้ไล่ฮีcommon kitchen นะเดียวกันออกมาถูกเตะ fridge เตะติงขานินบุงเบลเต็นดาบุกะค่ะcommon kitchen นินแต่ให้ไล่เห็นเต็นดูค่ะนั่นสุกมันเทียมอ่ะให้มีโฮเทลเฮียนินเอเลอินค่ะอันเซียมเชียลวะ homestay type เดวินมานี่อินอันเซียมเททุ่งอันนี้ส่วนให้ลำฮีบัลคอนี่ค่ะอมบกะส่วนกันเข็นนะฮีอินจุงอ่ะออกมาอันเฉาเชียนังกันเข็นนะรูมฮีจุงอ่ะอันนี้ให้ไล่โปนะจังเฮียนินสเต็ปเฉานะคะได้อ่ะมอส่วนไล่ให้รันเวลอุยเวลเฉาเหล่านั้นตีเงี้ยที่ว่าอมบกะไล่เฉาเฮียนfirst floor กันเข็นนะคะเอามานี่เรียนสเต็ปอัดชัวเฉาคัน first floor deluxe ที่เราเอามาจะเจอแต่เห็นให้ตาลายหนึ่งกะลากงกับ position อันนี้ปียโพสุดเห็นนะเขาอันนี้เมล่ะแต่เห็นเองอันลุดเสียนังที่ข้างลุดเสียเห็นใน sitting room ของเขาเราเอามาทีวีและโซฟาเราเอามาโซฟาฮีทเล่มินให้เราลุยเดียวเล็กตัวไต่หันชุดปอนนันวมลุดตุกลงมาลำฮิจูจนทีวีเตะเราเอามาแต่เห็นในHotel 5 Bear in น่าอารมณ์มันขัดนะหลังแต่เราหลังส่วนแต่เห็นแค่มีปุยปุยวิลล่า aerial view ทะลักเต็นเราด่ามั่วออกมาเห็นข้า sitting room อันนี้ตานี่จน sitting room อาจารย์ชัวเห็นนิน balcony เราออกมาชุดนั่นเต็นเราด่ามั่วจนสาวกงปุยค่ะหลังตาให้ฮีซิลจาร์ปันเซลนะตัวเมนโรดคาเนียมอเตอร์เลียนเรากลั่นนะครับมั้งจนให้บัลคอนีฮีเตียนควอลเพย์รุยารูมโซน่าเต็งคานินควอลเพย์ให้ฮีอาวิวอันนี้บัลคอนีตริงินจนกงกับปุยบุลไม่อยากเห็นที่เห็น dining table และ chair เราอมบอกครับมั้งส่วนให้ไล่ฮีคิทเช่นข้าอันนี้แต่เห็น gas stove เต้ gas เต้บุงเบลช่างข้าอมซาเวกมั่วให้หน่วยเห็นห้องเช่นนี้ละ plates เต้ที่ข้างมีอมเวลเวกันนี่gas เต้อมเวกที่ข้างบุงเบลบ่หมดตัวช่างเข้ามาไอ้รองให้หมดเวกันจิมนี่เต้อมทับบกมั่วซีลิงหินที่เราแบบชิมๆมั้งไงไล่กี่กว่าโอ้สนิทเซ่ฟริตซ์เตนนที่ข้างแต่เห็นไอ้รองบอลดูส่วนนั้นเทเวกตานี่จนเห็นไรเห็นนิน wash basin ออกมาดาร์ทลังเนน
oma mo chon hetlai hianin bathroom khawm ta ni hi common bathroom ang deuh ani meng chu kha oma this on commode ta oma hetlai hianin wash machine lo oma chuan wash machine bola hian hi teng dar lang chi hi lo oma mo chuan ama hianin bucket le mak lo da shower boka gizar khan da mokamo bathroom hi bedroom a khan attached bathroom am lo ve thunga bedroom atang khan hetlai bathroom a hian vakal nal anga yani mo hetlam hi bedroom kha ania bathroom kal don jon heta hian vakal nge ngai tuna bedroom a kan lut chinanga tai hi bedroom kongka ni a hon chia khan hei hi a bedroom chu ani a he tlamatang hianin kan en kualila side table a hianin hei tui bottle panin lo da sa a chuan hei plug point khu om thakop mai mo khum lu ton a sawn a awma chuan hei khum kha nia khum poi zau tha a king size ang chuan towel ten lo da sa boka tin ta hianin bathroom kit morning kit an ti ang ti hi lo awma mo ta hianin hei toothbrush te toothpaste te hei nge shampoo te sabon te samkhui te lo awma mo chuan lama hianin hian chuar closet ang kha awma hanger awm nuala khan ani a he tian han hoi kwal tai la balcony khanin a huwa lamo chuan awma he lama pawh hianin closet ang kha awm veka chuan a room hi AC ani bawk ta sitting room vel ha chu AC ni hran lo a chuan ta hian hei darthlalang lian pui mai lo awm bawk amo all out te lo da sa bawk a hetlam closet a pawh hianin hong chinila extra blanket te han kor khai theina ang kha ni alo om le bawk amo hemi deluxe room a thlen man hi zan khata sang thum ania sitting room te nein kitchen hran te khana ya chuan hei a room a hianin bathroom attached kha engmam lo mo sotlai pona ti me ang kitchen bula bathroom a khanin vain thiar te wa bathroom han don chan vakal zel kha ngai bawk ani kha room chung zong chu ani deuh mai khati zong kha hetlai kolasip mangai ber telen na kolasip khua a pui villa hotel kan thlenna room tour te khangang fan facilities som vel te aron tilan thei chu ni e pui villa